รื่องราวหลอนๆที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่ผมได้ยินมาจากเมฆเพื่อนของผมเองครับซึ่งผมไม่ได้ประสบพบเจอด้วยตัวเองแต่อย่างใดด้วยความที่มีเวลาว่างทำให้เรามีโอกาสคุยกันหลายๆเรื่องจนมาถึงเรื่องราวหลอนๆที่เมฆเองก็ได้เล่าเรื่องนี้ออกมาซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวและหลอนพอสมควรเลยอยากจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเนื้อหาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ครบถ้วนเหมือนกับที่เจ้าของเรื่องมาเล่าเองนะครับแต่ผมก็จะพยายามถ่ายทอดให้ดีที่สุดครับเรื่องที่จะเล่านี้เป็นเรื่องของลุงสันหรือชื่อเต็มๆของแกก็คือสันชัยซึ่งเป็นลุงแท้ๆของเพื่อนผมเองในปัจจุบันนี้ลุงสันนั้นได้จากไปแล้วและผมก็ขออโหสิกรรมที่นำเรื่องของลุงสันมาเล่าด้วยนะครับในอดีตของลุงสันนั้นแกเคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ในเรือนจำมาก่อนผมไม่แน่ใจว่าชื่อหรือตำแหน่งที่ลุงสันทำอยู่เขาเรียกว่าอะไรเพราะเพื่อนของผมบอกแต่เพียงว่าลุงสันเป็นคนที่คอยดูแลนักโทษซึ่งแกก็ทำงานนี้มานานหลายปีและได้เจอเหตุการณ์มากมายภายในเรือนจำทั้งนักโทษทะเลาะกันเหตุการณ์จลาจลเหตุการณ์ฆ่ากันตายหรือแม้แต่เรื่องราวอย่างว่าในคุกก็มีให้เห็นออกจะบ่อยครั้งนักโทษส่วนใหญ่ก็มักจะให้เกียรติและเคารพลุงสันเพราะแกเป็นคนที่มีวิชาอาคมและมีลักษณะที่ดูน่าเกรงขามมีนักโทษหลายคนเคยคิดจะลองดีกับลุงสันแต่สุดท้ายก็เหมือนจะแพ้ภัยตัวเองไปไม่สติเลอะเลือนก็ไม่เหมือนคนปกติจะเรียกได้ว่าตลอดชีวิตของลุงสันนั้นแกเป็นคนที่มีแต่คนนับถือและเกรงกลัวมาโดยตลอดเลยก็ว่าได้จนกระทั่งในช่วงเวลาบั้นปลายของชีวิตถึงแม้แกจะอายุมากแล้วแต่ก็ยังขอทำงานโดยที่ไม่ได้รับเงินเต็มจำนวนเพราะแกไม่มีลูกไม่มีเมียที่ไหนต้องดูแลอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเลยทำให้แกคิดที่จะตายในหน้าที่หรือทิ้งชีวิตเอาไว้กับการทำงานจนวาระสุดท้ายแต่มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกครับเพราะก่อนที่แกจะจากไปนั้นลุงสันก็กลายเป็นคนไม่มีสติเพราะเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างที่แกทำงานอยู่ในเรือนจำมีนักโทษคนหนึ่งซึ่งผมไม่ขอเอ่ยนามของเขานะครับคล้ายว่าจะเป็นคู่แค้นคู่โกรธกับลุงสันมาตั้งแต่ที่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำแห่งนี้เพราะลุงสันได้เล่าให้ทางครอบครัวของเมฆและตัวเมฆเองฟังอยู่บ่อยๆว่านักโทษคนนี้มีวิชาเหมือนกับแกแถมยังชอบเป่าของใส่แกและนักโทษคนอื่นๆในเวลาที่ไม่พอใจอีกด้วยหนักสุดก็คือการให้วิญญาณอาฆาตตามมาเอาชีวิตของแกไปแต่มีหรือครับที่ลุงสันแกจะไม่รู้เพราะวิชาของแกเองก็ใช่ย่อยเรื่องแค่นี้ไม่ถึงกับทำให้แกต้องกลัวหรือไม่กล้าทำอะไรโต้ตอบเพียงแค่บางครั้งอาจจะต้องรอเวลาหรือฤกษ์เพื่อจัดการระหว่างนั้นจึงทำให้แกต้องพบเจอกับเหตุการณ์น่ากลัวอยู่หลายครั้งในตอนที่แกรู้ตัวว่ามีวิญญาณมาตามติดแกก็พยายามสื่อสารและพูดคุยกับวิญญาณจนได้รู้ว่าจริงๆแล้ววิญญาณนั้นก็คือลูกน้องของนักโทษที่ถูกฆ่าตายและสะกดเอาไว้ไม่ให้ไปไหนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเพราะพอผมได้ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขนลุกไปหมดเมฆมันเล่าให้ฟังต่อว่าตอนที่ลุงสันแกช่วยให้วิญญาณดวงนั้นหลุดพ้นคนในครอบครัวที่เข้าไปช่วยคือพ่อและน้าของเมฆรวมถึงตัวมันด้วยก็ได้พบเจอกับสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเหมือนกันคืนนั้นเป็นคืนที่ลุงสันมาที่บ้านของเมฆกลางดึกด้วยเนื้อตัวที่เปียกปอนเพราะข้างนอกกำลังมีฝนตกลงมาอย่างหนักลุงสันขอให้คนในบ้านที่เป็นผู้ชายทั้งหมดมาช่วยส่วนแม่ของเมฆนั้นให้กลับเข้าไปอยู่ในห้องพระและล็อกประตูไว้จนกว่าจะถึงเช้าซึ่งเป็นคืนที่ทุกคนตื่นเต้นและหวาดกลัวกันมากลุงสันเริ่มท่องคาถาทันทีที่แม่ของเมฆเข้าไปในห้องพระแล้วถ้าไม่ไล่หรือปลดปล่อยมันในคืนนี้กูต้องตายแน่ๆ
เสียงของลุงสันตะโกนลั่นบอกกับคนในครอบครัวของตัวเองก่อนจะเดินเข้าไปในห้องครัวแล้วหยิบมีดที่เสียบอยู่กับที่เสียบออกมากรีดที่ข้อมือของตัวเองจนเลือดไหลลงมาตามรอยกรีดและหยดลงที่พื้นเมฆบอกกับผมว่ามันเกือบจะเป็นลมเพราะไม่เคยเห็นใครทำอะไรต่อหน้าต่อตาแบบนี้โชคยังดีที่ฝืนใจตัวเองเอาไว้ได้ไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่รู้เรื่องราวอะไรหลังจากที่กรีดข้อมือของตัวเองแล้วลุงสันก็ท่องคาถาอะไรสักอย่างก่อนที่จะให้ทุกคนหลับตาไม่นานต่อจากนั้นเมฆก็บอกกับผมว่ามันรู้สึกเหมือนมีคนเอานิ้วมาทาบที่เปลือกตาของมันและลุงสันก็บอกให้ลืมตาซึ่งพอมันลืมตาขึ้นมันก็เห็นว่ามีเงาของใครบางคนที่ทำหน้าบึ้งตึงด้วยความโกรธอยู่ที่ข้างหลังของลุงสันมันตกใจถอยหลังจนลื่นพื้นไม้ในบ้านแล้วล้มลงด้วยความกลัวก่อนที่พ่อของเมฆจะเข้ามาช่วยพยุงและเรียกสติของมันกลับคืนมาเมฆใจเย็นก่อนถ้ามึงกลัวนักมึงจะไปอยู่ในห้องพระกับแม่ของมึงก็ได้ตอนนั้นเมฆบอกกับผมว่ามันค่อนข้างจะสติหลุดพอสมควรแต่พอพ่อของมันพยายามพูดและกล่อมมันรวมถึงลุงสันที่พูดว่ามันในตอนนั้นก็ทำให้มันรู้สึกกลับมาได้อีกครั้งถึงแม้จะกลัวมากก็ตามเมฆบอกอีกว่าชายคนที่ยืนอยู่หลังลุงสันนั้นจ้องมองมาที่มันและค่อยๆไล่ไปที่พ่อและน้าของมันเหมือนกับรู้ตัวแล้วว่าตอนนี้มีคนเห็นและรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขามากถึง4 คนลุงสันพนมมือขึ้นและหันหลังก่อนจะตะโกนออกมาเสียงดังกูบอกมึงแล้วว่าให้ไปมึงก็ไม่ไปงั้นวันนี้มึงก็ไม่ต้องไปผุดไปเกิดที่ไหนอีกเลยไฟในบ้านดับลงทันทีก่อนที่เมฆจะได้ยินแม่ของมันกรีดออกมาเสียงดังด้วยความตกใจพี่สันพ่อของเมฆเรียกลุงสันออกมาสั้นๆก่อนที่เมฆจะหันไปมองที่พ่อและเห็นว่าน้าของมันเองมีท่าทางเปลี่ยนไปน้าของเมฆยิ้มกว้างออกมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนรอยยิ้มและดวงตานั้นไม่ใช่คนปกติเมฆเล่าให้ผมฟังว่าตอนที่มองตรงไปที่น้ามันเหมือนกับมีภาพซ้อนของชายคนนั้นให้เห็นอย่างชัดเจนแม้ว่าในบ้านตอนนั้นจะมืดมากลุงสันจึงรีบเอาตัวมายืนขวางระหว่างพ่อและน้าของเมฆมึงออกจากร่างน้องกูไปเดี๋ยวนี้ หลังจากที่ลุงสันพูดจบเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นแบบไม่ใช่คนปกติเขาหัวเราะกันมันทั้งน่ากลัวและชวนให้ขนหัวลุกกูไม่ไปร่างนี้จะเป็นของกูพูดจบวิญญาณนั้นก็พาร่างของน้าวิ่งออกจากบ้านไปทั้งพ่อและลุงสันรวมถึงตัวเมฆเองก็รีบวิ่งตามออกไปเช่นกันทุกคนวิ่งออกมาที่หน้าบ้านก็ไม่ทันได้เห็นว่าน้าของเมฆหายไปทางไหนแล้วฝนยังเทกระหน่ำลงมาไม่ยอมหยุดลุงสันในตอนนั้นก็โกรธมากรวมถึงพ่อของเมฆเองก็ด้วยมึงเข้าบ้านไปอยู่กับแม่ของมึงซะลุงสันชี้นิ้วสั่งไปที่เมฆมันเล่าให้ผมฟังว่ามันรีบวิ่งเข้าบ้านไปทั้งที่ตัวยังเปียกๆทันทีก่อนจะรีบไปเคาะประตูห้องพระและบอกให้แม่เปิดประตูให้แม่เปิดประตูให้ผมหน่อยแล้วประตูห้องพระก็เปิดออกโดยที่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆเมฆมันยังยืนอยู่ที่หน้าประตูนั้นด้วยความตกใจก่อนจะค่อยๆผลักประตูออกไปและพบว่าห้องที่ตัวเองมาเคาะนั้นก็คือห้องของน้าเมฆทางนี้ลูกเมฆหันกลับไปมองตามเสียงเรียกก่อนจะรู้ตัวว่าตัวเองมาเคาะห้องผิด
แต่ประตูห้องของน้าเมฆก็เปิดออกแล้วเมฆมันตัดสินใจที่จะหันกลับไปมองที่ห้องของน้าอีกครั้งก็เห็นว่าน้ากำลังยืนยิ้มปากกว้างให้กับตัวเองอยู่แล้วจู่ๆน้าของเมฆก็พุ่งตัวเข้ามาหาทันทีเมฆร้องตะโกนโวยวายเสียงดังลั่นแม่ของเมฆที่เห็นเหตุการณ์อยู่นั้นก็กำลังจะก้าวออกจากห้องพระมาช่วยคุณอย่าออกมาพ่อของเมฆรีบตะโกนห้ามทันทีที่วิ่งเข้ามาในบ้านจนแม่ของเมฆตกใจกรีดร้องออกมาอีกครั้งก่อนจะตะโกนบอกให้สามีของตัวเองรีบเข้ามาช่วยเหลือลูกมึงออกไปจากตัวลูกกูเดี๋ยวนี้เมฆบอกกับผมว่าเสียงของพ่อที่พูดประโยคนั้นยังคงดังอยู่ในหูทุกครั้งที่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังมันทำให้รู้สึกได้ว่าพ่อของมันรักมันมากแค่ไหนพ่อของเมฆผลักตัวน้าออกไปจากตัวเมฆก่อนที่ลุงสันจะวิ่งเข้ามาและนั่งคล่อมน้าของเมฆแล้วท่องคาถาอะไรสักอย่างเสียงดังไม่นานน้าของเมฆก็สงบลงและเหมือนกับคนที่แค่หลับไปเฉยๆเท่านั้นทุกคนต่างรู้สึกเหนื่อยเนื้อตัวเปียกชื้นจนรู้สึกหนาวแม่ของเมฆเองที่เห็นเหตุการณ์ก็ร้องไห้ออกมาเสียงดังจนพ่อของเมฆต้องเข้าไปปลอบเมฆมันบอกกับผมว่าคืนนั้นเป็นคืนที่มันตาสว่างทั้งคืนไปจนถึงเช้าไม่มีใครได้นอนอีกเลยอีกทั้งไฟฟ้าที่ดับไปก็มาติดเอาช่วงสายๆของวันต่อมาด้วยซึ่งน้าของเมฆนั้นก็หลับไปถึง1 วันเต็มๆก่อนที่จะตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกอ่อนเพลียและจำเรื่องราวได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นแล้วผมจะมองเห็นผีอีกไหมนั่นเป็นคำถามที่เมฆถามกับลุงสันก่อนที่จะแยกย้ายกันในตอนเที่ยงของวันต่อมาลุงสันบอกกับเมฆว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะรับรู้และสัมผัสเรื่องราวพวกนี้ได้ถ้าไม่ได้เบิกเนตรหรือมีสัมผัสเหล่านี้มาตั้งแต่เกิดฉะนั้นให้วางใจได้ว่าต่อไปนี้ถ้าได้เห็นอีกก็คงเป็นเพราะเขาแค่มาขอส่วนบุญไม่ได้คิดจะมาทำร้ายอะไรถึงจะรู้อย่างนั้นแล้วแต่เมฆมันก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีเลยขอให้พ่อและแม่รวมถึงน้าของมันไปทำบุญที่วัดพร้อมกันและหลังจากเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นลุงสันก็ขอลาพักจากการทำงานในเรือนจำนั้นทันทีโดยเหตุผลหลักๆก็คงเพราะเหนื่อยและไม่อยากจะต้องใช้วิชาอาคมปกป้องตัวเองจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีกแล้วแต่เหตุการณ์มันยังไม่จบลงแค่นั้นครับเพราะหลังจากที่ออกจากงานมาได้ไม่นานยังไม่ถึง1 อาทิตย์ดีตอนที่ลุงสันแวะมาเยี่ยมครอบครัวของเมฆที่บ้านหลังจากที่ทานข้าวเย็นกันเสร็จแล้วจู่ๆลุงสันก็มีอาการแปลกๆเหมือนกับแกตกใจอะไรบางอย่างแกร้องตะโกนโวยวายออกมาด้วยความบ้าคลั่งจนพ่อและน้าของเมฆต้องเข้าไปช่วยกันจับลุงสันเอาไว้ไม่มึงอย่าเข้ามากูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นหลังจากนั้นลุงสันก็โวยวายและดิ้นรนพยายามหนีอยู่พักใหญ่จนกระทั่งเริ่มหมดแรงแต่ปากของลุงสันก็ยังงึมงำไม่ยอมหยุดทำให้พ่อและน้าของเมฆตัดสินใจที่จะเอายาคลายเครียดให้ลุงสันกินซึ่งก็ช่วยให้ลุงสันมีอาการดีขึ้นก่อนที่จะช่วยกันจัดที่นอนให้กับลุงสันในวันต่อมาทุกคนต่างก็ตกใจที่ลุงสันนั้นได้หายออกไปจากบ้านเมฆและครอบครัวของมันต่างก็ช่วยกันออกตามหาลุงสันตั้งแต่เช้าเพราะรถของลุงสันก็ยังจอดอยู่เลยคิดว่าลุงสันน่าจะไม่ได้ไปไหนไกลไม่นานพ่อของเมฆก็เจอลุงสันจริงๆซึ่งแกได้มานอนอยู่ข้างศาลเพียงตาเก่าๆท้ายหมู่บ้านที่ติดกับป่าและเป็นศาลเพียงตาที่ผุพังไปแล้วไม่กูไม่ไปปล่อยกูไม่อยากเจอมันปล่อยกูลุงสันพยายามจะไม่ให้พ่อและน้าของเมฆเข้ามาจับตัวและไม่อยากจะกลับไปที่บ้านเพราะเหมือนแกจะกลัวอะไรบางอย่างจนสุดท้ายลุงสันจากที่เคยปกติดี
เพียงเวลาแค่ไม่ถึงวันก็กลายเป็นคนที่สติไม่ดีไปเสียแล้วครอบครัวของเมฆจึงต้องรับหน้าที่ดูแลลุงสันต่อมาจนถึงวาระสุดท้ายที่แกเพิ่งจากไปเมฆบอกกับผมว่าตั้งแต่ที่ลุงสันสติไม่ดีแกก็เริ่มจะพูดคนเดียวพูดถึงแต่เรื่องเทวดาผีสางและวิญญาณอยู่ตลอดแต่พอเจอใครที่แวะเวียนมาเยี่ยมแล้วทักในเรื่องที่ไม่ดีก็มักจะเกิดขึ้นจริงจนทำให้บางครั้งก็มีปัญหากับคนอื่นๆบ้างจึงทำให้ทุกคนในครอบครัวจำเป็นจะต้องให้ลุงสันอยู่แต่ในบ้านพอไปหาคนที่รู้เรื่องทางด้านนี้หรือพระท่านก็บอกคล้ายๆกันว่าเป็นอาการของคนขวัญหายเพราะตกใจกับอะไรบางอย่างที่ลุงสันแกคงกลัวมากซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะพอถามลุงสันไปแกก็ตอบออกมาแบบไม่รู้เรื่องจนสุดท้ายก็ไม่มีใครรู้ว่าลุงสันได้เจอกับอะไรแกถึงได้ตกใจจนขวัญหายและกลายเป็นแบบนั้นเรื่องที่เมฆเล่าให้ผมฟังก็มีเพียงเท่านี้แหละครับอาจจะไม่ได้ครบถ้วนแต่ผมต้องยอมรับเลยว่าเป็นเรื่องผีที่น่าตื่นเต้นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเคยฟังมาเลยครับเรื่องบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องไปหาความจริงหรอกครับปล่อยให้มันเป็นเรื่องเล่าหรือปริศนาที่น่าสงสัยไว้คงจะดีเสียกว่าขอบคุณครับ